เฮ้ยได้ยินเสียงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นวันมีดวันชิบหายแล้วอย่าขอร้องล่ะอย่าพึ่งเข้ามาอย่าพึ่งไปแล้วนะปิดให้เอาละมึงเปิดได้เปล่าไม่ได้ this is experiment พี่ไงไปแล้วอย่าบล็อกประตูอย่าแม่งทุบเข้ามาแล้วนี่ทางออกเปิดตัดเร็วๆดิวะไม้แรงมีแค่นี้เลยไงเดี๋ยวอันนั้นเธอดอไปปิดมึงเอ้ยเอาชิบหายแล้วไปด่วนแม่งดักทางนี้ก็ไม่บอก follow the bus ปิดบล็อกกูบล็อกปิดเสร็จกูบล็อกไม่ได้แดกรอบนี้มึงไม่ได้แดกกูวาวเลยเนื้อหาอะไรไม่แดกหรอครับโหสภาพขึ้นแล้วนะอย่าดักนะอย่านะมีทางไหนวะนั่นไงแม่งเอ้ยมาแล้วเฮ้ยเอาชิบหายแล้วนี่ไงโดดข้ามอย่านะฝั่งนี้โดดประตูไม่ได้คุณแม่งเสียเวลาการเปิดประตูเนี่ยบิดทีละนิดไม่ได้วะโดดแล้วยามเอ้ยเล่นสกุลระทึกเลยเฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอชิบหายแล้วประตูนี้เปิดได้ปะไม่ได้ชิบหายแล้วมันมานี่วะประตูนี้แหละมันมาแล้วเปิดแม่งเปิดไม่ได้อยู่แค่ไหนเนี่ยมาทุบหลังกูนะเว้ยนี่อะไรวะนี่อะไรเปิดได้กูไปได้กูยังไปได้อยู่กูยังแถได้นะจุดนี้แล้วอุ้ยแม่งประตูนี้อีกแล้วชิบหายไปแล้วเว้ยไม่ได้แดกหรอกจังหวะเนี้ยเฮ้ยนี่ไงอย่าปิดแล้วไม่ได้แดกกูหรอกจังหวะเนี้ยกูดาวแต่รีบขึ้นมาแล้วถ้าอยากมีชีวิตอยู่เอากูขึ้นยังไงแล้วไม่มีอันนี้เปิดไม่ได้วะไอ้นี่ไอ้ช่องเมื่อกี้นี่ทำไมเราเปิดเข้าไปไม่ได้วะเอาได้นี่ว่าชิบหายแล้วไปกันโอ้โหย่าอุ้ยหามีดมาเยอะเลยนะไม่ได้แดกครับจังหวะนี้มึงไม่ได้โอ้โหชิบหายเฮ้ย